ไปอัปเดตสถานการณ์ภูมิอากาศกันก่อนคุณผู้ชมโดยปกติแล้วกลางเดือนตุลาคมแบบนี้นะคะก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกมาบอกว่าปีนี้หน้าหนาวอาจจะมาช้าหน่อยค่ะมาช้าประมาณ2อาทิตย์ได้นะคะก็จะไปเริ่มช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะแต่ว่าก่อนที่หน้าหนาวจะเริ่มเนี่ยนะคะเราก็เป็นห่วงในสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้ก็น้ำท่วมในหลายจังหวัดค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่เราเป็นห่วงกันมากๆก็คือที่มีพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆอย่างจังหวัดอยุธยาตอนนี้ท่วมไปแล้ว7อำเภอนะคะแล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ผลกระทบเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 150,000 กว่ารายพื้นที่เสียหาย 1,80,000 กว่าไร่นะคะตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยส่วนหลังจากนี้สภาพอากาศจะหนาวมากน้อยแค่ไหนนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มองแบบนี้บอกว่าปรากฏการณ์เอลนิโญนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าหน้าหนาวปีนี้อาจจะไม่หนาวเท่าปีก่อนหน้านี้นะคะก็มีข้อมูลจากทางผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตนะคะบอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวปีนี้สภาพอากาศคุณผู้ชมน่าจะแปรปรวนหนักเลยนะคะก็มีข้อมูลแบบนี้บอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมนะคะปลายปีนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยมีแนวโน้มว่าจะเกิดฝนตกในประเทศไทยเพราะว่ายังเหลือพายุอีกกว่า16ลูกค่ะที่จะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะคะว่าสุดท้ายเราพายุจะเข้ามาในเมืองไทยไหมเพราะว่าปกติแล้วเราจะรู้ก่อนพายุเข้าเนี่ยแค่ประมาณ5วันเท่านั้นค่ะใช่ค่ะแล้วพอกลับไปดูสถิติที่ผ่านมาปรากฏว่าปีที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโญมักจะมีพายุรุนแรงมากกว่าปกตินะคะไล่เลียงดูตัวอย่างจากอดีตที่เคยผ่านมาตั้งแต่ปี 2540 ค่ะที่เกิดไต้ฝุ่นลินดาเข้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะตอนนั้นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2540 ทำให้เกิดความเสียหายไปค่อนข้างมากทีเดียวส่วนเอลนิโญในปี 58 ค่ะตอนนั้นไม่มีพายุเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าปีนี้ก็ประมาทไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าพายุนั้นมีพลังงานสูงถ้าเข้าไทยเสียหายได้ปีนี้มีการคาดการณ์กันด้วยค่ะว่าจะเกิดพายุประมาณ29ลูกจากค่าเฉลี่ยทั้งหมด26ลูกตอนนี้มีพายุเกิดแล้วกว่า10ลูกเพราะฉะนั้นยังเหลือพายุอีกหลายลูกที่ต้องติดตามเลยนะคะจากสถานการณ์ที่เกิดเอลนิโญจะมีอายุยาวแล้วก็จะมีเส้นทางที่ค่อนข้างเดินทางไกลค่ะอย่างกรณีใต้ฝุ่นทกซูรีในทะเลมีเส้นทางประมาณ 2,000 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชมทำให้สะสมพลังงานได้มากเสร็จแล้วพายุนี้ก็มาขึ้นฝั่งที่มณฑลฝูเจี้ยนยังเป็นใต้ฝุ่นแล้วก็เดินทางต่อเข้าไปยังมณฑลเหอเป่ยระยะทางทั้งหมดกว่า 1,500 กิโลเมตรกำลังของพายุจึงได้ลดลงค่ะปรากฏว่าปรากฏการณ์เอลนิโญท่านรองศาสตราจารย์ดร.เสรีก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าในช่วงปลายปีนี้มีโอกาสเกิดเอลนิโญอย่างแน่นอนซึ่งผลกระทบที่จะส่งผลต่อทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยจะรุนแรงมากขึ้นปรากฏการณ์ที่เห็นทั้งร้อนแล้งน้ำน้อย 6-9 เดือนนับตั้งแต่มกราคมปี 67 เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างสุดความสามารถแล้วก็เต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเอลนิโญมาจริงสิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือภัยแล้งแล้วเรากลัวจะไม่มีน้ำเนี่ยค่ะคุณปาล์มดังนั้นเราจะไปดูว่าเราสามารถบริหารจัดการและเตรียมใช้คำว่าสต็อกน้ำหรือว่ามีน้ำต้นทุนได้ดีมากน้อยแค่ไหนเราไปเช็คปริมาณน้ำในเขื่อนกันนะคะข้อมูลจากสำนักงานแรกก็คือศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสนทช.บอกว่าฝนที่ตกมากขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะโดยเฉพาะที่ภาคอีสานและภาคเหนือตรงนี้เป็นผลดีที่ทำให้น้ำในเขื่อนหลักเนี่ยมีน้ำเยอะขึ้นมาถึงประมาณ80%ส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะก็บอกว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนของกฟผ.ล่าสุดเองก็สถานการณ์ดีขึ้นมีน้ำใช้งานได้มากกว่า50%ของความจุเขื่อนนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำทุกแห่งรวมกันนะตอนนี้มีอยู่ประมาณ70%ค่ะของปริมาณความจุทั้งหมดส่วนอ่างเก็บน้ำของเขื่อนที่ปริมาณน้ำมากๆจำนวนทั้ง3แห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็เขื่อนน้ำพุงที่จังหวัดสกลนครเขื่อนห้วยกลุ่มที่จังหวัดชัยภูมิทางผู้บริหารกฟผ.ก็ได้มีการกำชับให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยดูแลน้ำในเขื่อนไม่ให้พร่องไปนะคะเราไม่ให้เกิดปัญหาต่อประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนด้วยทางด้านกรมชลประทานอันนี้อีกหน่วยงานหนึ่งก็รายงานถึงสถานการณ์น้ำต้นทุนในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่กำลังจะถึงตามปกติในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีฝนที่
ตกทางภาคเหนือก็จะลดลงนะคะเลื่อนต่ำลงมาตกในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตามลำดับไล่เรียงลงมาเลยในปีนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีพายุหรือว่าร่องมรสุมเกิดขึ้นอีกก็จะมีอิทธิพลต่อพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็จะมีผลต่อแหล่งน้ำต้นทุนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาไม่มากนักค่ะซึ่งภาวะเอลนีโญก็ทำให้ปริมาณฝนตกในประเทศไทยน้อยกว่าปกติถึง15%นะคะโดยเฉพาะอย่างภาคกลางเนี่ยปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติถึง31%ด้วยกันถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกก็จะช่วยเพิ่มปริมาณต้นทุนให้กับเขื่อนหลายแห่งแต่ก็ยังมีเขื่อนอีกหลากหลายแห่งค่ะที่มีปริมาณน้ำฝนต้นทุนค่อนข้างต่ำโดยเฉพาะเขื่อนที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนของลุ่มเจ้าพระยาทั้ง4แห่งมีน้ำที่ใช้การได้น้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้กรมชลประทานก็ประเมินนะคะว่าหลังจากที่สิ้นสุดฤดูฝนในวันที่1พฤศจิกายน2566จะมีน้ำต้นทุนใน4เขื่อนหลักของลุ่มเจ้าพระยารวมกันมีน้ำที่ใช้การได้เพียง38%หรืออยู่ที่ 6,900 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะขณะที่ปี65มีน้ำใช้การได้รวมกัน 14,000 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะโดยการประเมินสถานการณ์น้ำต้นทุนของลุ่มเจ้าพระยาปีนี้ก็ถือว่ามีการใช้การน้ำได้น้อยกว่าปีที่ผ่านมาถึง 7,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าต่ำกว่า50%ทีเดียวจำเป็นมากที่ต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำให้รัดกุมยิ่งขึ้นค่ะและด้วยปริมาณน้ำที่อาจจะลดลงในช่วงปลายปีนะคะในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ทางกรมชลประทานก็มีการลำดับความสำคัญเหมือนกันนะคะว่าจะต้องมีการสต็อกน้ำจัดสรรน้ำเพื่ออะไรก่อนบ้างไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้ำกินน้ำใช้สำหรับประชาชนอันนี้มาเป็นอันดับ1เลยนะคะแล้วก็น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศอันนี้มาเป็นอันดับ2ไล่เรียงมาน้ำเพื่อเกษตรกรแน่นอนเพราะว่าเราก็จะต้องเอาน้ำไปใช้เพื่อการเพาะปลูกด้วยค่ะกรมชลประทานพยายามรักษาปริมาณน้ำในเขื่อนไว้ให้มากที่สุดในตอนนี้ทำให้การปลูกข้าวนาปลังจะต้องปลูกตามฤดูฝนแต่ก็สามารถขอใช้น้ำได้ด้วยวิธีการจัดสรรแบบสลับหรือว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตัวเลขล่าสุดคาดการณ์กันว่าการปลูกข้าวนาปลังจะต้องลดลงไม่ถึง2ล้านไร่จากปี65/66ที่ปลูกกันได้ถึง10ล้านไร่นั่นเองมาตรการของกรมชลประทานคุณผู้ชมในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนของปีนี้กำหนดเอาไว้4มาตรการด้วยการไล่เรียงดูกันนะคะมาตรการที่1ก็คือการจัดสรรน้ำเพื่อกินเพื่อใช้และรักษาระบบนิเวศให้พอตลอดทั้งปีส่วนมาตรการที่2ก็คือการส่งเสริมปลูกพืชฤดูฝนที่ใช้น้ำฝนเป็นหลักนี่แหละค่ะใช้น้ำชลประทานเสริมกรณีฝนทิ้งช่วงเท่านั้นนะคะส่วนมาตรการที่3ก็คือบริการจัดการน้ำท่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยระบบแล้วก็อาคารของชลประทานค่ะส่วนมาตรการที่4นะคะดำเนินการกักเก็บน้ำในเขื่อนให้มากที่สุดไม่ให้ต่ำกว่าเกณฑ์กักเก็บน้ำต่ำสุดหรือว่า lower rule curve หรือว่า LRC นะคะตามช่วงเวลาเพื่อความมั่นคงของน้ำกินน้ำใช้สำหรับประชาชนแล้วก็สำหรับการรักษาระบบนิเวศแล้วก็เพื่อการเกษตรด้วยค่ะก็มีข้อมูลอีกมุมหนึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยแล้วก็ประชาชนทั่วโลกเลยนะคะเป็นอีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์เอลนีโญค่ะบอกว่าภาวะที่ทุกคนกำลังกังวลถึงสถานการณ์ภัยแล้งที่ลากยาวอาจจะไม่ได้ยาวอย่างที่หลายคนคาดการไว้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าอาจจะยาวต่อเนื่องไปอีก 1-2 ปีพบว่ามีโอกาสมากกว่า95%ค่ะที่สภาวะเอลนีโญจะเกิดต่อเนื่องถึงแค่เดือนมีนาคม 2567 เท่านั้นนะคะนี่คือมุมมองจากคุณชวลิต จันทรลัตน์ค่ะกรรมการและผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำจากบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชนหรือว่าทีมกรุ๊ปพูดถึงงานวิจัยแล้วบอกว่าสภาวะเอลนีโญรุนแรงสูงสุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม66ทำให้อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลสูงขึ้นถึง2องศาจากปัจจุบันอยู่ที่ 1-1.5 องศานะคะต่อจากนั้นจะค่อยๆลดระดับลงมาจนเข้าสู่ภาวะปกติในเดือนพฤษภาคม 2567 หมายความว่าภาวะเอลนีโญฝนตกน้อยน้ำน้อยลงจะเกิดแค่ไม่กี่เดือนนะคะแล้วก็ไม่ได้ลากยาว 1-2 ปีอย่างที่กังวลกันด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะค่ะมีข้อแนะนำจากทางทีมกรุ๊ปด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าเกิดเอลนิโญถึงแม้ว่าอาจจะไม่นานก็จริงแต่ว่าสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอแล้วก็ประคับประคองนะคะให้มีน้ำพอใช้ไปจนถึงประมาณกลางปีหน้าก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมเพราะอะไรเพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้อันนี้จะแล้งหนักเลยนะคะไม่มีน้ำดังนั้นต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดีแต่ก็โชคดีว่าตอนนี้ประเทศไทยมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงพาดผ่านถ้าเกิดว่าหย่อมความกดอากาศ
ตรงนี้สามารถเคลื่อนผ่านขึ้นไปยังพื้นที่เหนือเขื่อนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นะคะก็จะช่วยเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยถ้ามาดูปริมาณฝนคุณปาล์มไปดูแยกตามภูมิภาคกันเลยนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนก็พบว่าฝนที่ตกทั่วไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ย12%เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไล่ดูจากภาคเหนือเนี่ยปริมาณฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย12%นะคะภาคกลางต่ำกว่าค่าเฉลี่ย30%ภาคตะวันออกต่ำกว่าค่าเฉลี่ย27%ตะวันออกเฉียงเหนือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย6%ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย2%ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกสูงกว่าค่าเฉลี่ย5%ด้วยจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นว่าส่วนใหญ่ภาคใต้จะไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะคะเพราะว่าภาคใต้ด้วยพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แล้วนั้นฝนตกต่อเนื่องส่วนอีสานภัยแล้งก็จะไม่ค่อยรุนแรงเพราะว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ทีมกรุ๊ปก็มองว่าสถานการณ์เอลนิโญจะไม่รุนแรงแต่ก็ยังวางใจไม่ได้จริงๆจะต้องมองหาสถานการณ์รวมถึงเทคนิคในการบริหารจัดการอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างคุณเศรษฐาทวีสินก็ใช้คำว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเพราะว่าทรัพยากรน้ำเป็นทรัพยากรสำคัญนะคะบางทีน้ำเยอะเกินไปก็น้ำท่วมน้ำน้อยเกินไปก็กลายเป็นสถานการณ์น้ำแล้งนะคะล่าสุดคุณเศรษฐาก็มีการนัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วหลายครั้งนะคะนายกเศรษฐาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก็คือเรื่องของน้ำนี่แหละเพราะว่าเป็นทรัพยากรสำคัญในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมด้วยหลายโรงงานคุณผู้ชมกระบวนการผลิตจะต้องใช้น้ำด้วยนะคะก็มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะในภาคการผลิตนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงแล้วก็จะดูแลให้เกษตรกรไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำแล้งด้วยนายกก็เตรียมวางแผนแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำนี่แหละค่ะทั้งในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากภัยแล้งซ้ำซากก็จะดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองคุณเศรษฐาบอกแบบนี้แล้วก็จะดูแลให้ความสำคัญกับน้ำอุปโภคบริโภคหรือว่าน้ำกินน้ำใช้สำหรับคนไทยแหละน้ำรักษาระบบนิเวศน้ำเพื่อการเกษตรกรรมแล้วก็น้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะทางนายกเองก็เป็นห่วงในส่วนของ EEC เหมือนกันเพราะว่าพื้นที่เขต EEC เนี่ยก็มีโรงงานเยอะก็เลยมีการกำชับนะคะให้ดูแลในภาคส่วนของ EEC ไม่ให้มีปัญหาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนด้วยรวมทั้งกำชับดูแลเยียวยาประชาชนที่ได้รับประสบภัยเรื่องของน้ำท่วมเพื่อที่จะได้มีกำลังใจเนาะในการที่จะประกอบอาชีพต่อไปด้วยค่ะใช่ค่ะซึ่งมีรายงานน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะพูดถึงผลกระทบจากทั้งน้ำท่วมภัยแล้งสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจรวมไปถึงคนไทยซึ่งเรื่องนี้ World Bank ค่ะธนาคารโลกก็ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อเม็ดเงินแล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะคะประเทศไทยมีความเสี่ยงสูงค่ะต่อการเผชิญทั้งเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในกลุ่มอาเซียนนี่แหละแต่พอมาจัดอันดับนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าไทยอยู่ในอันดับที่9ของดัชนีประเทศที่มีความเสี่ยงสูงด้านน้ำท่วมทีเดียวนะคะซึ่งก็ยังดีกว่าเมียนมากัมพูชาที่มีความเสี่ยงมากกว่าไทยค่ะทีนี้ก็ถามว่าอันดับ1ของโลกเนี่ยเสี่ยงน้ำท่วมมากที่สุดคุณผู้ชมคือบังคลาเทศค่ะอันดับ2เวียดนามอันดับ3เมียนมาอันดับ4กัมพูชาส่วนสปป.ลาวอยู่อันดับ7ปากีสถานอยู่ที่อันดับ8ค่ะรายงานของธนาคารโลกบอกแบบนี้นะคะย้อนกลับไปน้ำท่วมหนักในบ้านเราถ้าจำกันได้ก็คือปี54ตอนนั้นเนี่ยกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจเยอะเลยนะคะตอนนั้นเสียหายทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะคะแล้วก็กำลังใจของพี่น้องชาวไทยเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักมากในตอนนั้นถ้าไปดูเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด680รายประชาชนเกือบ13ล้านคนได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็สร้างความเสียหายความสูญเสียในภาวะเศรษฐกิจของไทยด้วยถ้าเกิดว่าคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดว่าความเสียหายเมื่อปี54น้ำท่วมตอนนั้นสร้างความเสียหายมากขนาดไหนก็คือ 1.7 ล้านบาทหรือประมาณ 46,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือเทียบเท่ากับ12.6% ของ GDP ไทยแล้วก็มองแบบนี้ด้วยว่ากรุงเทพแล้วก็แหล่งอุตสาหกรรมนะคะจังหวัดรอบๆที่มีเขตอุตสาหกรรมเยอะๆก็จะต้อง
เสี่ยงกับการเจอน้ำท่วมเป็นพิเศษแล้วรายงานยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าเรื่องของ climate change เนี่ยก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งแล้วก็รุนแรงมากขึ้นต่อจากนี้ไปอีกในรอบ10 ปีหลังจากนี้ไปนะคะและรายงานก็ยังบอกแบบนี้ด้วยบอกว่าประเทศไทยก็จะเจอกับสถานการณ์ที่ปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะเสี่ยงที่จะต้องเจอน้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะใช่ค่ะซึ่งมีการเปรียบเทียบจากธนาคารโลกเช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเผชิญกับเหตุการณ์คล้ายๆกับเหตุการณ์น้ำท่วมในปี 2554 ถ้าเกิดขึ้นอีกสถานการณ์แบบนั้นในปี 2573 จะทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่า10%ของ GDP ก็ถือว่าเป็นผลพวงนะคะจากความเสียหายทางด้านการผลิตถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนแล้วค่ะถึงความเสี่ยงและความเป็นไปได้เกี่ยวกับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งจากน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งด้วยคาดการณ์ได้ยากทีเดียวแต่ว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือแนวทางในการรับมือกับเรื่องนี้แบบเต็มศักยภาพนั่นเองค่ะแล้วก็น่าเป็นห่วงมากๆคุณผู้ชมเพราะว่าทางธนาคารโลกมีการประมาณการด้วยนะคะว่าภายในปี 2593 ประเทศไทยอาจจะร้อนขึ้นอีกคุณปาล์มอีก 1.8 องศาร้อนขึ้นน้ำแข็งละลายมากขึ้นน้ำยิ่งท่วมมากขึ้นด้วยนะคะสถานการณ์นี้น่าเป็นห่วงมากๆขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ